คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหมเราเกิดมาทำไมมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอนาคตอยากเป็นอะไรกันล่ะหรือที่จริงแล้วทำงานหาเงินเพื่อประคองชีวิตไปวันๆกันแน่หากวันหนึ่งรวยขึ้นมาจะเอาเงินไปทำอะไรต่อดีล่ะคำถามพวกนี้คุณให้คำตอบกับตัวเองได้ไหมและจะดีกว่าไหมถ้าคุณรู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรกันทำไมต้องเกิดคำถามนี้เหมือนจะง่ายแต่มันช่างลึกซึ้ง ดังนั้นเราต้องรู้จักกันก่อนเมื่อเราลืมตาดูโลกได้สักระยะหนึ่งคำตอบแรกที่คุณพบกับการเกิดมาก็คือเรียนพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือได้ดิบได้ดีกันทั้งนั้นคุณใช้เวลาเรียนกันกี่ปีละในการเรียนหนังสือนี้ขั้นต่ำเลยเด็กไทยทุกคนเกือบ 100% ต้องเรียนอย่างน้อย15 ปีจนกว่าจะจบมัธยมปลายหรือปวชหากไปต่อมหาลัยก็บวกไปอีก4ปีรวมเป็น19ปีแล้วนะครับจนได้ใบปริญญามาแปะข้างฝาบ้านเนี่ยแหละคำตอบแรกของพวกเราเกิดมาเพื่อเรียนมันใช่เหรอพอเริ่มเข้าสู่วัยทำงานวัยที่ต้องมาเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีเกรดเป็นตัวชี้วัดหลายๆคนเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือนซึ่งปัจจุบันผมก็คนหนึ่งนี่แหละนี่เราเกิดมาเพื่อทำงานหาเงินเหรอเนี่ยเกิดมาเพื่อจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานแลกกับเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือนเพื่อไปซื้อของที่ตัวเองต้องการซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออย่างอื่นอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าทางของเราไม่น่าจะตันอยู่ที่งานนะหรือเงินที่ได้จากงานนี่แหละหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับโลกเลยเนี่ยต่างมีมากกว่างานและเงินนั่นคืออะไรกันล่ะก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนความสุขนั่นเองความสุขที่ได้เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็คือนายตัวเองนั่นเองตัวอย่าง เช่นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมี Facebook เป็นของตัวเองปัจจุบันก็เห็นกันอยู่ว่ามันฮิตขนาดไหนใครๆก็ต้องมี Account Facebook กันทั้งนั้นผู้พันแซนเดอร์มีร้านไก่ทอดอร่อยเป็นต้นของโลกเลยนะก็คือ KFC ผมชอบมากอร่อยมากด้วยวอร์เรน บัฟเฟตต์คนนี้เรื่องหุ้นเลยเขาเคยกล่าวไว้ว่าเขาจะไม่ลงทุนกับธุรกิจที่เขาไม่เข้าใจปัจจุบันเขาก็มีรายได้จากหุ้นมากมายจริงๆก็ยังมีหลายคนนะเมื่อพวกเขาหาทางที่เขาเจอแล้วสุดท้ายผลตอบแทนที่ได้รับคืออะไรกันล่ะถ้าไม่ใช่ความสุขที่ได้เห็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาแม้มันจะเหนื่อยระหว่างทางแต่สุดท้ายมันก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากแล้ววันนี้คุณพร้อมที่จะให้คำตอบกับตัวเองหรือยังคำตอบที่ต้องบอกกับตัวเองว่าเราเกิดมาทำไมและเกิดมาเพื่ออะไรอย่ามัวแต่หลงทางอยู่ในกับดักของตัวเองเลยนะครับแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว Memologic